สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ Big Coke Channel วันนี้เราจะมาสอนวิธีใส่ตัวหนังสือใน Photoshop กันครับและสิ่งที่เราต้องเตรียมสำหรับการใส่ตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรใน Photoshop นะฮะมีอยู่3อย่างขั้นแรกก็คือตัวโปรแกรม Photoshop ครับและอย่างที่2ก็คือภาพพื้นหลังครับหรือว่า Background นั่นเองอย่างที่3ก็คือฟอนต์ตัวอักษรที่ต้องการนำมาใส่ใน Photoshop ครับสำหรับใครยังไม่รู้วิธีดาวน์โหลดฟอนต์นะฮะสามารถดูได้ที่มุมบนขวามือครับหรือดูทางด้านลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ทางด้านล่าง description นี้ครับเมื่อเราเตรียมครบ3อย่างแล้ววิธีต่อมานะครับให้เราทำการเข้าตัวโปรแกรม Photoshop กันครับเมื่อเราเข้ามาในหน้าต่างนี้แล้วขั้นแรกนะครับให้เรา create new หรือว่าทำการสร้างหน้ากระดาษขึ้นมาใหม่ครับให้ไปคลิกซ้ายที่คำว่า create new จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง new document ขึ้นมาครับให้เรากำหนดกระดาษตัวนั้นขึ้นมาครับสามารถเลือกได้ในคำว่า Photo, Prints หรือว่า Web ได้เลยนะครับในกรณีนี้ผมจะเลือกไปที่คำว่า Web ครับแล้วก็ตั้งหน้ากระดาษใหม่ครับของผมจะใช้เป็น1080x1080ครับจากนั้นกด Create จะได้อาร์ตบอร์ดขึ้นมานะครับสำหรับการทำงานออกแบบหรือว่าตั้งค่าหน้ากระดาษสำหรับงานออกแบบนะครับขั้นต่อไปให้เราทำการเตรียมแบ็คกราวด์สำหรับการใส่ตัวอักษรครับให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บแบ็คกราวด์เอาไว้ครับจากนั้นเมื่อเราเอาแบ็คกราวด์ใส่มาแล้วนะครับเราสามารถย่อขยายสเกลต่างๆได้โดยการกดชิปแล้วไปคลิกที่มุมภาพครับจากนั้นกดคลิกซ้าย1ครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นลากลงครับสำหรับการย่อขยายจากนั้นเราสามารถดึงภาพขึ้นเพื่อจัดคอมโพสิชันได้ครับจากนั้นกด Enter ครับสำหรับการวางแบ็คกราวด์ไม่ได้ภาพมาอย่างนี้แล้วสำหรับการใส่ข้อความนะฮะไม่ยากนะครับจะมีแท็บเครื่องมืออยู่ทางด้านซ้ายมือครับหรือกดตัวทีบนคีย์บอร์ด1ครั้งเพื่อเลือกใช้เครื่องมือ text ครับปรากฏทีแล้ววางจุดที่เราต้องการใส่ตัวอักษรลงไปครับในกรณีนี้ผมจะวางไว้ที่ด้านซ้ายมือครับกดคลิกซ้าย1ครั้งเพื่อวางขั้นตอนต่อมานะครับให้เราทำการเลือกฟอนต์ที่เราต้องการใส่ลงไปนะครับวิธีดาวน์โหลดฟอนต์สามารถดูได้ทางด้านล่าง description นี้ครับให้เราทำการเลือกฟอนต์ครับที่เราต้องการใช้ทางด้านมุมบนซ้ายมือจะมีแท็บอยู่ให้เรากดลูกศรชี้ลงเพื่อเลือก text หรือว่าเลือกฟอนต์นั่นเองครับจากนั้นผมจะเลือกฟอนต์ที่ผมต้องการใส่นะครับในกรณีนี้ผมจะเลือกที่คำว่าสกุมวิด set font กดคลิกซ้าย1ครั้งครับเพื่อเลือกจากนั้นเราสามารถกำหนดน้ำหนักได้ทางด้านขวามือนะครับของชื่อฟอนต์จะมีน้ำหนักต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก tint bright text mediumsemi broad หรือว่า broad ครับในกรณีนี้อยู่ที่ผู้พัฒนาฟอนต์นะครับว่าให้ฟอนต์น้ำหนักเท่าไหร่มาบ้างนะครับจากนั้นผมจะเลือกน้ำหนักของฟอนต์ครับผมจะเลือกไปที่ medium จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปครับเราสามารถจัดเลเยอร์ใหม่ได้ครับหากตัวหนังสือมีการค่อมหรือว่าล้นฟอนต์ออกมานะครับวิธีการปรับก็ง่ายๆครับให้เราทำการกด Ctrl A ไปก่อน1ครั้งที่เลเยอร์ตัวนั้นครับเพื่อคุมดำทั้งหมดจากนั้นไปที่มุมบนซ้ายมือครับเลือกคำว่า Windows เลือกคำว่า Character ครับตัวโปรแกรมจะเปิดเมนู Character ขึ้นมานะครับเพื่อปรับตัว Text โดยเฉพาะในเมนู Character นั้นสามารถเลือกสีความกว้างความยาวระยะห่างของฟอนต์หรือว่าตัวหนังสือที่ทับกันได้ครับผมจะปรับน้ำหนักใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีครับผมจะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนครับทั้งนี้นะฮะเรายังสามารถปรับระยะห่างของบรรทัดได้ด้วยครับและถ้าหากเราต้องการขยายเฉพาะส่วนอย่างเช่นคำว่า2019ให้เราครอบคลุม2019ครับจากนั้นไปเลือกที่มุมบนซ้ายมือครับข้างๆน้ำหนักจะมี T and T อยู่นั่นคือการปรับขนาดของฟอนต์เราสามารถพิมพ์เลขไปได้เลยครับแล้วก็มาปรับระยะห่างของบรรทัดฟอนต์ทั้งนี้เรายังสามารถจัดคอลัมน์ได้ครับทางด้านมุมบนซ้ายมือเหมือนเดิมมีไว้ตรงกลางไว้ตรงซ้ายหรือไว้ตรงขวาได้เลยครับว่าจะคุมดำทั้งหมดไว้ตรงกลางและขยับเลเยอร์ได้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการใส่เท็กซ์หรือว่าตัวอักษรลงในภาพ Photoshop ครับถ้าใครมีปัญหาต้องการสอบถามสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Big Coke Channel เรายินดีและพร้อมให้คำปรึกษากับปัญหาต่างๆของท่านครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน Big Coke Channel เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆและมีประโยชน์จากเราครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการออกแบบสำหรับวันนี้ Big Coke ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ